ครับบ้านผมในขณะนี้โดนพายุถล่มแล้วครับดูเช้าเลยครับโอ้โหเจอทั้งคืนเลยดูสังกะสีไทยอ่ะโอ้โหตายสับไปปีแล้วครับโอ้โหยอดสุดยอดโดนแบบวันหนึ่งสูงวันไปหมดแล้วนี่ครับลายครับยอดไปหมดแล้วครับดูไปหมดแล้วโอ้บ้านจะล้มเลยไหนฮะดูฮะรถนี่ต้องมัดไว้แบบดีนะครับไม่มัดเดี๋ยวล้มอยากขี่ก็พออยากจะไล่บอกเขาโอ้โหพายุบ้านผมครับพายุถล่มโอ้โหสุดยอด
เ